จะถึงที่พักแล้วพายซ้ายมอบความรักและเธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ หนูโอ้ยจะถ่ายก็ถ่ายบังคับหางเสือก็ต้องบังคับมันจะเบี้ยวเหลือเกินเหรอเว้ยพอแล้วถึงที่พักแล้ว